าวไปกินข้าวตัวเองเลยไปจะมาวนเวียนกับข้าวคนไปค่ะไปทานข้าวกันนะคะทุกคนเนี่ยหมูเสือทานกับป่นกบแต่เมื่อวานนะคะแช่ตู้เย็นเอาไว้ทานได้อีกหลายวันมีใบเมงลักลวกนะคะมันเยอะเกินก็เลยมาลวกทานกับป่นกบเข้ากันดีมากๆเลยค่ะถ่ายให้ดูมาอยู่กรุงเทพ7-8 ปีไม่เคยไปไหนหรอกค่ะเกาหลีก็ไม่เคยไปไม่เคยไปไหนเลยไม่ถึงว่าร้านอาหารเกาหลีก็ไม่เคยไปนะคะ
ก้านนี้เอาไปปลูกได้นะคะเอาไปเสียบเอาไปปักดินแล้วก็จะมียอดของขึ้นค่ะข้าวเช้า9 โมงครึ่งนะคะบางทีก็บ่ายโมงนะคะข้าวเช้าแล้วแต่เรียกแล้วทีนี้ของน้าก็คิดยาวไปจน